ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Insight AI Brief ครับสำหรับการเจาะลึกข้อมูลของเราในวันนี้ เรามาพร้อมกับหัวข้อ MRDIY Q169 กำไรพุ่ง 678 ล้านบาท ชำแหละแผนขยายสาขาร่างทอง และจุดรับปันผล 0.06 ครับ โห แค่ชื่อหัวข้อก็เห็นภาพความร่างทองของเขาแล้วนะคะเนี่ย ใช่ครับ คือตอนนี้ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภค หรือตัวย่อคือ CCI เนี่ยร่วงลงมาอยู่ที่ 44.3 แล้วนะครับ ต่ำมากเลยนะคะ ใช่ครับ ตัวเลขนี้มันสะท้อนภาพชัดเจนเลยว่า คนกำลังกลัวที่จะใช้เงิน คือรัดเข็มขัดกันแน่นสุดๆ เท่าที่จะทำได้ในรอบหลายปีเลย อ่ะฮะ แต่ว่าท่ามกลางบรรยากาศที่แบบคนแทบจะไม่ยอมควักกระเป๋าจ่ายอะไรเลย บริษัทค้าปลีกอย่าง MRDIY กลับเพิ่งรายงานกำไรสุทธิในไตรมาสแรก หรือ Q1 ปี 2569 ออกมา เป็นยังไงบ้างคะตัวเลข พุ่งสูงถึง 678.3 ล้านบาทครับ คือเติบโตขึ้นตั้ง 25.1% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน เฮ้ย โตแรงมาก ส่วนทางเศรษฐกิจสุดๆเลยนะคะ จริงครับ วันนี้เราก็เลยจะมาเจาะลึกจากเอกสารงบการเงินกันเลยว่า ร้านขายของใช้จุกจิกเนี่ยเขาทำยังไงถึงโกยกำไรมหาศาลในยุคที่เศรษฐกิจฝืดเคืองแบบนี้ได้ คือมันเป็นปรากฏการณ์ที่ท้าทายตำราเศรษฐศาสตร์พื้นฐานเลยนะคะเนี่ย ยังไงครับ ก็ปกติแล้วเนี่ยเมื่อกำลังซื้อหดตัว ธุรกิจค้าปลีกจะเป็นด่านแรกเลยที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุด ใช่คนไม่เดินห้างไม่ซื้อของ ถูกต้องค่ะ แต่ถ้าเราไปดูในงบการเงินไตรมาส 1 ปี 2569 ของ MRDIYT เราจะเห็นรายได้รวมเขาทะยานไปถึง 5.45 พันล้านบาทเลยนะคะ โอ้โห 5.45 พันล้าน โตขึ้นเท่าไหร่นะครับ โตขึ้น 21.4% ค่ะ ซึ่งแบบสิ่งที่น่าสนใจกว่าบรรทัดสุดท้ายของกำไรก็คือ วิธีการที่พวกเขาใช้เพื่อไปให้ถึงจุดนั้นต่างหากค่ะ ตรงนี้แหละครับที่ผมรู้สึกว่าเราต้องเอามาขยี้กันเลย คือผมเห็นตัวเลขหนึ่งที่ทำเอาเลิกคิ้วเลยนะครับ ตัวเลขไหนคะ อัตรากำไรขั้นต้นครับ หรือ gross profit margin ที่เรียกกันย่อๆว่า GPM คือบริษัททำได้สูงถึง 52.0% เลยนะครับ โห เกินครึ่งเลยนะคะนั่น ใช่ครับ ลองคิดดูนะครับ ของในร้านส่วนใหญ่ราคาหลักสิบหลักร้อย แต่กำไรขั้นต้นป่าเข้าไปเกินครึ่ง มุมมองแรกของผมเลยนะ อ่ะฮะ พวกเขาต้องไปบีบซัพพลายเออร์หรือกดราคาต้นทุนจากผู้ผลิตแบบโหดมากๆแน่เลย ถึงทำกำไรได้ขนาดนี้ การมองว่าเป็นการไปบีบซัพพลายเออร์อาจจะยังไม่เห็นภาพรวมที่แท้จริงนะคะ อ้าว ไม่ใช่เหรอครับ คือจริงๆ แล้วมันเป็นเรื่องของสเกลและอำนาจต่อรองระดับโลก หรือ global sourcing ต่างหากล่ะค่ะ global sourcing ทำงานยังไงครับในกรณีนี้ ลองจินตนาการแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นร้านฮาร์ดแวร์ทั่วไปในบ้านเรา เวลาเราสั่งค้อนหรือไขควงมาขาย อาจจะสั่งทีละ100 ชิ้นหรือ1,000 ชิ้น ผ่านยิบปัวสับปัวเนอะ ครับ ก็สั่งตามล็อตปกติ แต่ MRDIY เขามีสาขาเครือข่ายทั่วโลกกว่า 5,000 แห่งค่ะ โห 5,000 แห่ง ใช่ค่ะ เวลาเขาสั่งผลิตค้อนรุ่นหนึ่งเนี่ยเขาเดินตรงเข้าไปที่โรงงานในจีนหรือมาเลเซีย แล้วสั่งผลิตทีละ 500,000 หรือ 1 ล้านชิ้นเลยค่ะ อ๋อ พอสั่งระดับล้านชิ้น โรงงานก็แทบจะปูพรมแดงต้อนรับเลยใช่ไหมครับ ถูกต้องเลยค่ะ ต้นทุนการเดินเครื่องจักรต่อชิ้นของโรงงานก็คงจะถูกลงมากๆด้วย ใช่ค่ะ มันคือ economy of scale ที่แท้จริงเลย ต้นทุนมันถูกกดลงไปลึกมากตั้งแต่หน้าโรงงาน โดยที่แบบไม่ต้องผ่านคนกลางเลย เข้าใจละ แต่ทีนี้อำนาจต่อรองจากการสั่งเยอะๆ มันเป็นแค่ครึ่งเดียวของสมการนะคะ แล้วอีกครึ่งหนึ่งคืออะไรครับ อีกครึ่งหนึ่งที่เป็นกลไกสำคัญในการรีดกำไรขั้นต้นให้พุ่งทะลุ 52% ก็คือการรุกตลาดด้วยสินค้าแบรนด์ของตัวเองหรือ private label ค่ะ อ๋อ พวกของที่แปะโลโก้ MRDIY เองเลยใช่ไหมครับ ผมเห็นเต็มร้านไปหมดเลยนะ ใช่เลยค่ะ มีตั้งแต่ถ่านเฟฉาย ไม้แขวนเสื้อไปยันน้ำยาล้างรถเลย แล้วกำไรมันต่างจากของยี่ห้ออื่นยังไงครับ คือลองเปรียบเทียบไม่ง่ายแบบนี้นะคะ ถ้าเราซื้อถ่านไฟฉายแบรนด์ระดับโลกที่เราคุ้นหูกัน ต้นทุนที่แฝงอยู่ในถ่านก้อนนั้น มันไม่ได้มีแค่ค่าสังกะสีหรือสารเคมีนะคะ แต่เรากำลังจ่ายค่าโฆษณาทางทีวี จ่ายค่าพรีเซนเตอร์ ค่าการตลาด แล้วก็ค่าจัดจำหน่ายผ่านสายส่งต่างๆ ด้วย ซึ่งพวกนี้บวกเข้าไปในราคาสินค้าหมดแล้ว ใช่ค่ะ สมมุติว่าร้านค้าปลีกเอามาขาย อาจจะได้กำไรขั้นต้นแค่ 10-15% เท่านั้นเอง น้อยเหมือนกันนะ แต่พอเป็นถ่านไฟฉายยี่ห้อ MRDIY
ต้นทุนพวกนั้นหายไปหมดเลยค่ะผลิตเสร็จส่งตรงเข้าร้านตัวเองกำไรที่เคยเสียให้คนกลางและค่าการตลาดก็ตกเข้ากระเป๋าบริษัทเต็มๆเลยโอ้โห พออธิบายแบบนี้เห็นภาพชัดเลยครับว่าทำไม GPM มันถึงกระโดดขึ้นมาเป็น 52% ได้ แถมเขายังตั้งเป้าไว้ด้วยนะคะว่าจะดันสัดส่วนสินค้า private label พวกเนี้ยให้ถึง 45% ของยอดขายทั้งหมดเลยนี่มันไม่ใช่แค่ร้านขายของแล้วมั้งครับเนี่ย เหมือนเป็นโรงงานที่ปลอมตัวมาเป็นร้านค้าปลีกชัดจริงค่ะ เป็นกลยุทธ์ everyday low price ที่ได้เปรียบมากในยุคเงินเฟ้อแบบนี้ ๆ แต่เดี๋ยวก่อนครับ ถ้ากำไรต่อชิ้นมันสูงขนาดนั้น แล้วในแง่ของปริมาณการขายล่ะครับ คือผมเห็นข้อมูลยอดขายสาขาเดิมหรือ SSSG เนี่ย มันโตแค่ 0.1% เองนะ ใช่ค่ะ แทบจะนิ่งเลย คือแทบจะเรียกได้ว่านิ่งสนิทเลยทำไมเป็นแบบนั้นล่ะครับ ตัวเลขยอดขายสาขาเดิมที่โตเพียง 0.1% เนี่ย มันสะท้อนภาพเศรษฐกิจฝืดเคืองที่เราคุยกันตอนต้นได้ชัดเจนที่สุดเลยค่ะ ฮะ มันแปลว่าร้านสาขาที่เปิดมานานแล้ว ไม่ได้มียอดขายรวมเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ แต่ว่าอะไรครับ สิ่งที่ซ่อนอยู่หลังตัวเลข 0.1% นี้ก็คือ ปริมาณธุรกรรม หรือจำนวนบิลที่คนจ่ายเงินหน้าเคาน์เตอร์กับเพิ่มขึ้นถึง 6%แต่ระดับ 33.4 ล้านบิลเลยนะคะ เดี๋ยวนะครับ ถ้าบินเพิ่มขึ้นตั้ง 6%แต่ยอดขายรวมเท่าเดิม ก็แปลว่าคนเดินเข้าร้านบ่อยขึ้น แต่ซื้อของต่อครั้งน้อยลง หรือจ่ายเงินต่อบิลถูกลงนะสิครับ แม่นยำมากค่ะ นี่แหละคือพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปในยุคเงินเฟ้อยังไงครับ คือสมัยก่อนเนี่ยคนอาจจะเข้าห้างแล้วเหมาซื้อของใช้ทีเดียวเต็มรถเข็นใช่ไหมคะ แต่เดี๋ยวนี้พอเงินในกระเป๋ามีจำกัด คนจะซื้อเฉพาะสิ่งที่จำเป็นต้องใช้จริงซื้อทีละชิ้น 2 ชิ้นอะไรแบบนี้ ใช่ค่ะ ซึ่งพอมองหาของใช้ราคาถูกแล้วก็เข้าถึงง่าย MRDIY ก็เลยกลายเป็นตัวเลือกแรกๆไปเลยคล้ายๆกับเป็นร้านสะดวกซื้อของคนประหยัดเลยนะครับ เปรียบเทียบได้เห็นภาพมากค่ะ คือถ้าท่อประปาแตกหรือกรรไกรหาย ก็แค่ขับรถออกปากซอยไปซื้อของถูกๆมาแก้ขัด ไม่ต้องไปเดินห้างใหญ่ให้เปลืองตัว ใช่เลยค่ะ ทีนี้ถ้าสาขาเดิมไม่ได้สร้างยอดขายเพิ่มขึ้นเป็นกอบเป็นกำแล้วรายได้รวมที่โตระดับ 20 กว่า%ทะลุ 5.45 พันล้านบาทเนี่ยมันมาจากไหนล่ะครับคำตอบมีอยู่อย่างเดียวเลยค่ะก็คือการขยายสาขาอย่างดุดดันเปิดสาขาใหม่ใช่ค่ะในเมื่อรีดน้ำจากส้มลูกเดิมได้มากไปกว่านี้แล้วก็ต้องไปหาส้มลูกใหม่แทนค่ะในไตรมาสแรกของปี 2569 แค่ไตรมาสเดียวนะคะพวกเขาเปิดสาขาใหม่ไปถึง 65 แห่งค่ะ 65 แห่งใน 3 เดือนเนี่ยนะถ้าคำนวณง่ายๆนี่คือเปิดสาขาใหม่เกือบทุกๆวันทำการเลยนะครับใช่ค่ะความเร็วระดับนี้มันไม่ธรรมดาแล้วจริงๆแล้วตอนนี้รวมมีกี่สาขาแล้วครับการเปิด 65 สาขาใหม่นี้ดันให้ยอดรวมของร้านทั่วประเทศไทยไปแตะที่ 1,192 สาขาแล้วค่ะ 6,000 กว่าสาขาและเป้าหมายของพวกเขาคือ 1,500 สาขาภายในปี 2027 ด้วยนะคะโอ้โหซึ่งถ้าเราไปดูไส้ในของการขยายสาขาเนี่ยจะพบกลยุทธ์ที่น่าสนใจมากค่ะเพราะกว่า 72% ของรายได้ทั้งหมดมาจากสาขาที่เป็นรูปแบบ stand-alone ค่ะ stand-alone คือยังไงนะครับก็คือสาขาที่ตั้งอยู่เดี่ยวๆนอกห้างสรรพสินค้าไงคะตรงนี้แหละที่ผมอยากชวนตั้งข้อสังเกตครับคือแบบแบรนด์ค้าปลีกส่วนใหญ่เนี่ยถ้าอยากได้ยอดขายชัวร์ๆก็มักจะไปเช่าพื้นที่ในห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆเพราะมันมีทราฟฟิกคนพลุกพล่านใช่ไหมครับใช่ค่ะมีคนเดินผ่านไปผ่านมาเยอะการที่ MRDIY เลือกไปเช่าตึกแถวหรือปลูกอาคารเองตามแหล่งชุมชนแบบ standalone เนี่ยมันไม่เสี่ยงไปหรอครับคือคนจะตั้งใจขับรถไปร้านนี้ร้านเดียวเลยเหรอเป็นคำถามที่มองได้ลึกมากค่ะคือถ้าเรามองในมุมของทราฟฟิกการอยู่ตาม stand-alone อาจจะดูเสียเปรียบห้างเนอะใช่ครับแต่ถ้าเรามองผ่านเลนส์ของการควบคุมต้นทุนนี่คือกลยุทธ์ที่ชาญฉลาดที่สุดเลยค่ะการเปิดในห้างคุณต้องแบกรับค่าเช่าที่แพงหูฉี่ต้องยอมทำตามกฎระเบียบเวลาเปิดปิดของห้างและบ่อยครั้งยอดขายก็ผูกติดอยู่กับจำนวนคนที่มาเดินห้างในวันนั้นๆด้วยพอไปอยู่ข้างนอกก็คุมค่าเช่าได้กริบเลยแถมอยากจะเปิดกี่โมงปิดกี่โมงก็บริหารจัดการเองได้หมดใช่ค่ะและที่สำคัญที่สุดเลยนะคะมันตอบสนองพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปค่ะยังไงครับลองนึกภาพคนที่กำลังซ่อมก๊อกน้ำอยู่ที่บ้านแล้วพบว่าต้องใช้เทปพันเกลียวครับเขาไม่อยากแต่งตัวขับรถไปห้างวนหาที่จอดรถครึ่งชั่วโมงเดินฝ่าผู้คนไปซื้อเทปม้วนละ20 บาทแล้วค่ะจริงด้วยครับกว่าจะไปถึงกว่าจะกลับ
เขาอยากขับรถเลี้ยวเข้าจอดหน้าร้าน ซื้อของแล้วก็กลับบ้านภายใน10 นาทีมากกว่าค่ะโมเดล standalone กลายเป็นจุดแข็งไปเลย ใช่ค่ะทำให้ลูกค้าแวะง่าย จอดง่าย ซื้อสะดวก ซึ่งตรงกับจุดยืนเรื่องความคุ้มค่าแบบร่างทองอย่างสมบูรณ์แบบเลย เข้าใจเลยครับพอเป็นของใช้จุกจิกความสะดวกในการเข้าถึงสำคัญไม่แพ้ราคาเลยถูกต้องค่ะแต่เดี๋ยวก่อนนะครับพอพูดถึงตัวเลข 1,192 สาขาและกำลังจะขยายไป 1,500 สาขาภาพหนึ่งที่ผุดขึ้นมาในหัวผมเลยคือความโกลาหลหลังบ้านครับยังไงคะคือการบริหารจัดการสาขาหลักพันแห่งทั่วประเทศที่มีสินค้าจุกจิกเป็นหมื่นๆรายการเนี่ยตั้งแต่น็อตตัวเมียถ่านไฟฉายไปจนถึงสติกเกอร์ติดผนังฮะเขาจะส่งของกันยังไงไม่ให้ต้นทุนโลจิสติกมันพุ่งจนกินกำไรหมดครับนี่เลยค่ะคือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดของโครงสร้างพื้นฐานธุรกิจนี้เลยอ้าวเขามีแผนอยู่แล้วเหรอครับมีแน่นอนค่ะเพราะตอนนี้ MRDIY กำลังทุ่มเม็ดเงินลงทุนสูงถึง 1.9 พันล้านบาทเพื่อสร้างคลังสินค้าอัตโนมัติ หรือ Automated Warehouse ค่ะคลังสินค้าอัตโนมัติใช่ค่ะขนาดมหึมาถึง160 ไร่ที่นิคมอุตสาหกรรมในสมุทรปราการเลยค่ะเดี๋ยวนะครับ 1.9 พันล้านบาทใช่ค่ะตัวเลขนี้เลยผมขอแย้งนิดนึงคือจุดแข็งและหัวใจหลักของแบรนด์คือ everyday low price หรือสินค้าราคาถูกเสมอเนี่ยการเอาเงินเกือบ 2,000 ล้านไปซื้อหุ่นยนต์สร้างระบบล้ำยุคมันดูสวนทางกับภาพลักษณ์ร้านของถูกมากๆเลยนะครับเข้าใจที่สงสัยค่ะคือภาระค่าเสื่อมราคาค่าบำรุงรักษาระบบพวกนี้สุดท้ายมันจะไม่ย้อนกลับมาทำให้บริษัทต้องขึ้นราคาสินค้าหรอครับคือถ้ามองแค่ตัวเลขบรรทัดเดียวในระยะสั้นมันดูเป็นรายจ่ายที่น่าตกใจจริงๆค่ะแต่ถ้าเราถอยออกมามองภาพกว้างในระดับมหาภาคนี่คือการซื้อภูมิคุ้มกันระยะยาวเลยนะคะภูมิคุ้มกันยังไงครับก็ประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัยเต็มรูปแบบใช่ไหมคะปัญหาที่ตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยก็คือการขาดแคลนแรงงานและค่าแรงขั้นต่ำที่มีแนวโน้มพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆนี่จริงครับลองนึกภาพคลังสินค้าขนาด160 ไร่นะคะใหญ่เท่าสนามฟุตบอลหลาย10 สนามรวมกันถ้าต้องใช้คนเดินเข็นรถไปหยิบของตามชั้นวางเพื่อจัดของส่งให้ร้านเป็นพันๆสาขาคงต้องจ้างคนเป็นพันๆคนแค่ค่าเดินก็หมดแรงแล้วมั้งครับนั่นแหละค่ะคือประเด็นการใช้แรงงานคนในสเกลระดับนั้นนอกจากค่าแรงจะมหาศาลแล้วโอกาสเกิดข้อผิดพลาดหรือ human error ก็สูงมากด้วยค่ะหยิบของผิดส่งผิดสาขาอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับใช่ค่ะล้วนเป็นต้นทุนที่มองไม่เห็นทั้งสิ้นการสร้างคลังสินค้าอัตโนมัติที่ใช้หุ่นยนต์วิ่งตามรางดึงตะกร้าสินค้าลงมาและจัดเรียงขึ้นรถบรรทุกอย่างแม่นยำเนี่ยมันเปรียบเสมือนระบบประสาทส่วนกลางเลยนะคะคือทำงานได้24 ชั่วโมงโดยไม่ต้องพักไม่บ่นแล้วก็ไม่ขอขึ้นเงินเดือนด้วยค่ะแปลว่าไอ้เงิน 1.9 พันล้านเนี่ยมันไม่ใช่การใช้จ่ายฟุ่มเฟือยแต่เป็นการล็อกต้นทุนหลังบ้านให้คงที่เพื่อรักษาคำว่าของถูกให้คงอยู่ตลอดไปในอนาคตที่ค่าแรงแพงขึ้นมองได้ขาดมากค่ะระบบนี้คาดว่าจะเริ่มเปิดใช้งานบางส่วนได้ในปี 2028 และจะเต็มรูปแบบในปี 2031 ค่ะโหเตรียมการล่วงหน้าหลายปีเลยใช่ค่ะเพื่อรองรับร้านค้าได้สูงสุดถึง 3,000 สาขาในอนาคตเลยนะคะซึ่งถ้าถึงวันนั้นเนี่ยคู่แข่งที่ยังคงใช้ระบบคลังสินค้าแบบดั้งเดิมจะไม่มีทางสู้ต้นทุนการจัดส่งของ Mr. DIY ได้เลยค่ะฟังดูเหมือนเขากำลังสร้างคูเมืองที่กว้างและลึกมากรอบๆปราสาทของตัวเองเลยนะครับใช่เลยค่ะแข็งแกร่งมากๆเอาละครับตอนนี้เราเห็นภาพพื้นฐานธุรกิจที่แข็งแกร่งมากๆแล้วทั้งโมเดลหรี่กำไรการรุกขยายสาขาและโครงสร้างหลังบ้านล้ำยุคทีนี้มาถึงส่วนที่สำคัญไม่แพ้กันครับคือคำถามที่ว่าความยอดเยี่ยมทั้งหมดนี้มันสะท้อนลงไปในราคาหุ้นบนกระดานแล้วหรือยังได้เวลาส่องหน้าปัดเทคนิคและการวิเคราะห์มูลค่ากันแล้วใช่ไหมคะใช่ครับถ้าเรามากางดู valuation ตอนนี้เนี่ยค่า PE ปัจจุบันของ MRDIYT แกว่งตัวอยู่ที่ระดับประมาณ 18.9 เท่าครับ18.9 เท่าแล้วก็มีค่า PBV อยู่ที่ 5.04 เท่าครับขอหยุดตรง PE 18.9 เท่านิดนึงนะคะครับคือถ้าเราจำไม่ผิดเนี่ยค่าเฉลี่ยของหุ้นในกลุ่มพาณิชย์หรือ Commerce ของบ้านเรามันจะปุ้นเปี้ยนอยู่ราวๆ16 เท่าใช่ไหมคะใช่ครับประมาณ16 เท่าถ้าค่าเฉลี่ยคือ16ต่อหุ้นตัวนี้เทรดกันที่เกือบ19 เท่าในมุมมองของคนทั่วไปมันก็ต้องตีความว่าราคาแพงกว่าชาวบ้านหรือเปล่าคะทำไมตลาดถึงยอมจ่ายตั๋ว VIP ที่แพงกว่าเพื่อเข้าชมหุ้นตัวนี้คะเป็นข้อสังเกตที่สมเหตุสมผลมากครับ
คือถ้าดูแค่ตัวเลขเพียวๆมันสูงกว่าค่าเฉลี่ยกลุ่มจริงแต่ในโลกของการประเมินมูลค่าหุ้นเนี่ยมันมีสิ่งที่เรียกว่า Premium for Growth ครับ อ๋อ Premium for Growth อธิบายคำนี้ให้เห็นภาพหน่อยได้ไหมคะ สมมุติว่ามีหุ้นบริษัท A ที่ราคาถูกมาก PE แค่ 10 เท่า แต่กำไรของบริษัทนั้นเติบโตปีละ 2-3% หรือบางปีหดตัวได้ซ้อ่ะฮะ ำกับหุ้นบริษัท B ที่ PE 19 เท่า แต่กำไรสุทธิเติบโตทะลุ 20% อย่างต่อเนื่อง นักลงทุนเขามักจะยอมจ่ายเงินแพงกว่าให้กับบริษัท B ครับ เพราะเขามองเห็นอนาคตใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ เขามองเห็นว่ากำไรที่โตเร็วขนาดนี้ จะทำให้ตัว PE ค่อยๆ ลดลงมาเองในอนาคตครับ เข้าใจละ ซึ่งสำหรับ MRDIYTT นักวิเคราะห์คาดการณ์การเติบโตของกำไรต่อหุ้นหรือ EPS growth ว่าจะยังคงรักษาระดับสูงกว่า 20% ได้อย่างแข็งแกร่งครับ พูดง่ายๆ คือยอมจ่ายแพงในวันนี้ เพราะเชื่อมั่นว่ารถยนต์คันนี้จะวิ่งได้ไกลและเร็วกว่าคันอื่นๆ ในอุตสาหกรรมเดียวกันเนาะ เปรียบเทียบได้เห็นภาพเลยครับ และนอกจากภาพการเติบโตแล้วเมื่อเราดูรายงานบทวิเคราะห์จากสถาบันชั้นนำอย่าง Maybank เนี่ย ทาง Maybank เขาว่ายังไงบ้างคะ พวกเขาประเมินราคาเป้าหมายหรือ target price เอาไว้ที่ 10 บาท 60 สตางค์ครับ ซึ่งมันก็ยังมีส่วนเผื่อความปลอดภัยหรือ upside จากราคาปัจจุบันอยู่พอสมควร โห 10 บาท 60 สตางค์เลยนะคะ น่าสนใจมาก แถมยังมีปัจจัยบวกระยะสั้นเข้ามาช่วยหล่อเลี้ยงด้วยนะคะ ปัจจัยบวกระยะสั้นที่ว่าคืออะไรครับ ก็คือทางบริษัทเพิ่งประกาศเตรียมจ่ายเงินปันผลระหว่างการออกมาที่ 0.06 บาทต่อหุ้นค่ะ อ๋อ ปันผล 0.06 บาท ใช่ค่ะ โดยจะขึ้นเครื่องหมาย XD ในวันที่ 21 พฤษภาคมที่จะถึงนี้เลยนะคะ แม้ตัวเลขปันผลอาจจะไม่ได้สูงลิบลิ่ว แต่ก็เป็นเม็ดเงินที่มาช่วยสร้างผลตอบแทนระหว่างทางได้ค่ะ คือเป็นน้ำจิ้งที่ทำให้ใจชื้นขึ้นมาได้บ้างนะครับ ใช่เลยค่ะ แล้วถ้าเราวางพื้นฐานไว้ข้างๆ แป๊บหนึ่ง แล้วหันมาส่องดูในมุมของกราฟเทคนิคอลบ้างล่ะคะ กราฟมันบอกอะไรเราไหม ในทางเทคนิคอลนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ในโซนที่น่าสนใจครับ เรามองเห็นแนวรับสำคัญ ซึ่งเปรียบเสมือนปราการหินที่คอยพยุงราคาไว้ในช่วงนี้ อยู่ที่บริเวณ 8.60 ถึง 8.70 บาทครับ โซนนี้ถือเป็นฐานที่แข็งแกร่งพอสมควร เป็นประการหินเลย ใช่ครับ แต่ถ้ามองขึ้นไปข้างบน จะมีด่านแรก หรือแนวต้านระยะสั้นอยู่ที่ 9.30 บาทครับ แปลว่าถ้ามีแรงซื้อดันทะลุ 9.30 บาทไปได้ ฟ้าก็จะเปิดกว้างขึ้นใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ ถ้าสามารถยืนเหนือ 9.30 บาทได้อย่างมั่นคง โอกาสที่จะวิ่งไปทดสอบเป้าใหญ่ที่ Maybank มองไว้ คือ 10.60 บาท ก็มีความเป็นไปได้สูงมากครับ แต่แน่นอนนะคะว่าการลงทุนมีความเสี่ยง ข้อมูลเทคนิคอลพวกนี้เป็นเพียงการประเมินจากความน่าจะเป็นในอดีตเท่านั้นค่ะ ชัดเจนครับ วันนี้ถือว่าเราได้ชำแหละงบการเงินไตรมาสแรกของ MRDIYT กันแบบขุดรากถอนโคนจริง ใช่ค่ะ ครบทุกประเด็นเลย ๆ ตั้งแต่เรื่องการดันอัตรากำไรขั้นต้นด้วยระบบสั่งซื้อระดับโลก และสินค้าโลโก้ตัวเอง ไปจนถึงแผนปูพรมเปิดสาขานอกห้างแบบ standalone และการเดิมพันระดับพันล้านกับระบบหลังบ้านคลังสินค้าอัตโนมัติ ซึ่งทั้งหมดนี้มันสะท้อนภาพการเป็นบริษัทที่ไม่ได้แค่ตั้งรับเศรษฐกิจแย่ๆ แต่ช่วยโอกาสเติบโตจากมันได้อย่างยอดเยี่ยมครับ เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยค่ะ พวกเขาเปลี่ยนวิกฤตของกำลังซื้อให้กลายเป็นโอกาสในการดึงดูดลูกค้าที่ต้องการของราคาถูก และสร้างระบบมารองรับการเติบโตนั้นอย่างเป็นระบบเลย ก่อนที่เราจะจบการเจาะลึกข้อมูลในวันนี้ ผมมีข้อคิดหนึ่งที่อยากทิ้งท้ายให้ผู้ฟังนำไปตกตะกอนกันต่อครับ ข้อคิดอะไรคะ ลองนึกภาพตามดูนะครับ ในอนาคตอีก 4-5 ปีข้างหน้า ในวันที่สัดส่วนสินค้าแบรนด์ของ MRDIY กินพื้นที่เกือบครึ่งหนึ่งของยอดขายทั้งหมด และคลังสินค้าหุ่นยนต์ของพวกเขาสามารถกระจายสินค้าหมื่นรายการไปสู่ร้านค้า 3,000 แห่งทั่วทุกตรอกซอกซอยของประเทศไทย ถึงจุดนั้นพวกเขาจะยังคงถูกเรียกว่าร้านขายอุปกรณ์ช่างและของใช้จุกจิก UE หรือเปล่า หรือว่าในความเป็นจริง พวกเขาได้วิวัฒนาการตัวเองกลายเป็นผู้กำหนดโครงสร้างพื้นฐานด้านสินค้าอุปโภคบริโภคของประเทศไปแล้วจนทำให้ซูเปอร์มาร์เก็ตดั้งเดิมต้องสั่นคลอนโห เป็นมุมมองที่น่าคิดตามมากๆเลยค่ะ จุดเปลี่ยนของวงการค้าปลีกครั้งใหญ่นะคะเนี่ย ใช่ครับ วันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนซีผู้สั่งทุกคนที่ติดตามรับฟังรายการ Insight AI Brief ของเราจนจบนะครับ ใช่ค่ะ และขอบคุณยอด Super Thanks แล้วก็ค่ากาแฟรสธรรมชาติที่ช่วยส่งพลังขับเคลื่อนทีมงาน AI ของเราด้วยนะคะ ฝากกดติดตามและแชร์ต่อ เพื่อให้มดงานทุกคนก้าวข้ามทุกความผันผวน และก้าวสู่ร่างทองไปด้วยกันครับ วันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอ หุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกัน ทันหุ้นไปพร้อมกัน กดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อน แล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight AI Brief ช่องนี้มีคำตอบเกษียณยั่ง